สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัววันนี้น้ามีเมนูปอเปี๊ยะมาฝากนะครับแต่น้าจะไม่ใช้แป้งปอเปี๊ยะนะครับจะใช้เป็นไข่แทนน้าจะทำเมนูปอเปี๊ยะไข่ครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูปอเปี๊ยะไข่นะครับก็จะมีวุ้นเส้นครับกระหล่ำซอยถั่วงอกหมูบดครับไข่ไก่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลพริกไทยครับแล้วก็น้ำมันพืชส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดไส้ปอเปี๊ยะกันเลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับน้าตั้งกระทะแล้วนะครับตามด้วยหมูครับเราจะผัดหมูให้สุกก่อนนะครับเพราะอื่นสุกง่ายกว่าครับหมูเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ผักลงไปเลยครับใส่กระหล่ำลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยถั่วงอกนะครับครับผักเราเริ่มสลดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นลงไปครับแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็จะปรุงรสเลยด้วยซอสหอยนางรมครับซีอิ๊วขาวครับน้ำตาลแล้วก็พริกไทยครับก็ผัดเลยครับไส้เราก็ได้นะครับเราไปทำไข่แล้วก็ไปพันปอเปี๊ยะกันครับเดี๋ยวเรามาทำไข่กันนะครับแล้วก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับสำหรับไข่นี่ก็ตีเหมือนไข่เจียวแล้วนะครับนี่กระทะนะก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะครับเราต้องรีบเกี่ยให้ทั่วนะครับถ้ามันไม่เต็มก็ใส่ไปอีกปุ๊บพอมันเกินนะครับเราก็เทออกมาเลยจากนั้นก็ซอสด้านข้างนะครับแซะด้านข้างมันให้เป็นรูปทรงสวยนะครับรอสักพักหนึ่งนะครับไข่ก็จะสุกแล้วตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะยกออกมาใส่จานนะครับให้ทำต่อนะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาพักไว้เดี๋ยวเราก็ไปห่อไข่กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำปอเปี๊ยะไข่กันเลยนะครับเราจะมาม้วนไข่กันนะครับเอาไข่ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับวางไว้ครับแล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปนะครับใส่ไว้ประมาณนี้นะครับเราก็พับด้านข้างเข้านะครับก็ปิดหัวมันเนาะปิดหัวปิดท้ายเราก็พับนะครับ
แล้วก็ม้วนให้แน่นๆนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนะจะทำให้ดูงานหนึ่งนะครับเราก็ต้องปั้นมันนิดนึงนะครับตรงไส้มันจะได้เป็นทรงเนาะพับด้านข้างเข้านะครับแล้วก็พับค่อยๆม้วนนะครับครับแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับครับก็เสร็จแล้วนะครับป่อเปี๊ยะไข่นะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ